กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีชายหนุ่ม2 คนเป็นคนยากจนที่กำเนิดในถิ่นฐานที่ทุรกันดารห่างไกลความเจริญพวกเขามีชีวิตที่ยากเข็ญแร้นแค้นแทบไม่มีจะกินพวกเขาจึงตัดสินใจละทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนออกหาถิ่นฐานทำกินใหม่มาเสาะแสวงหาโชคเอาดาบหน้าเพื่อหวังที่จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นจนในที่สุดก็มาถึงที่เมืองหนึ่งในที่สุดก็ถึงจนได้เมืองนี้แหละที่เขาว่าเป็นเมืองแห่งโอกาสผู้คนที่นี่กินดีอยู่ดีข้าวปลาอาหารน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ถนนหนทางไปมาสะดวกการค้าการขายก็เฟื่องฟูดูผู้คนที่นี่แต่ละคนแต่งตัวสะอาดสะอ้านสีหน้าท่าทางดูมีความสุขกันจังเลยตอนนี้อาหารที่ติดตัวมาก็หมดเกลี้ยงแล้วเช่นนั้นข้าว่าเรารีบออกหางานทำกันเถิดนะวันนี้จะได้มีข้าวกินสองใหญ่ยอดนักสู้เมื่อคิดได้ดังนั้นพวกเขาจึงเดินไปยังร้านรวงต่างๆเพื่อของานทำเท่าแก่ที่นี่รับคนงานหรือเปล่าครับอ๋อรับสิข้าเป็นโรงงานผลไม้แช่อิ่มกำลังขาดคนงานปอกผลไม้อยู่เลยเช่นนั้นช่วยรับพวกข้าไว้ทำงานด้วยเถิดครับแต่ว่าฟังจากสำเนียงการพูดจาพวกเจ้าเป็นคนมาจากต่างเมืองใช่หรือเปล่าใช่ครับเช่นนั้นก็มิเอาหรอกข้ารับแต่คนที่อยู่เมืองนี้มิเอาแรงงานต่างเมืองขี้เกียจมีปัญหาพวกมาจากต่างเมืองชอบก่อปัญหาให้โอกาสพวกข้าสักหนเถิดเท่าแก่พวกข้าจะขยันขันแข็งมีเกียรติค้านมีอู้มีบ่นไปสมัครที่อื่นเถิดไปอย่ามาทำให้ข้าเสียเวลาเมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเขาจึงจำต้องออกหาสมัครงานที่อื่นต่อไปแต่ก็เป็นดั่งเช่นเดิมพอเห็นว่าพวกเขาเป็นคนจากต่างเมืองก็ไม่มีที่ไหนอยากรับเข้าทำงานเลยสักแห่งเดียวไหนลองพูดรอเรือสิรอเลียนั่นไงชัดเลยมิเอาหรอกพวกมาจากต่างเมืองเวลามีปัญหาก็ชอบหนีออกนอกเมืองตามตัวก็ลำบากชายหนุ่มทั้งสองจึงต้องเดินออกมาอย่างหมดหวังเอาอย่างไรดีพอเขาเห็นว่าเราเป็นคนต่างเมืองก็ไม่ยอมรับเข้าทำงานเลยสักแห่งเดียวนั่นสิเงินทองและอาหารที่ข้าติดตัวมาก็หมดแล้วหากไม่มีงานทำก็คงไม่มีข้าวกินแน่เลยวันนี้ของข้าก็หมดแล้วเหมือนกันมีลุงที่อยู่แถวนั้นได้เห็นชายหนุ่มทั้ง2 คนเดินไปเดินมาทั้งวันจึงได้เอ่ยถามขึ้นมาว่าพวกเจ้า2 คนมาจากต่างถิ่นแล้วมาหาสมัครงานสิท่าใช่แล้วครับเหตุใดท่านจึงรู้ล่ะครับอ๋อมิต้องบอกก็รู้สารรูปอย่างพวกเจ้าเดินเข้าเดินออกร้านโน้นร้านนี้คนแถวนี้เขาเห็นกันจนชินตาแล้วไม่มีที่ไหนรับเข้าทำงานเลยสิท่าใช่แล้วครับร้านรวงแถวนี้เขามีค่อยรับคนต่างถิ่นเข้าทำงานหรอกเขาว่าปัญหามันเยอะหากพวกเจ้าอยากได้งานทำก็ลองไปหาแถวท้ายเมืองโน้นคนที่มาจากต่างเมืองเขาจะนั่งรวมตัวกันอยู่แถวนั้นนั่งรอความหวังให้คนเรียกตัวไปทำงานอย่างนั้นหรือแล้วท้ายเมืองต้องเดินไปทางไหนอย่างนั้นหรือเดินไปตามทางข้างหน้านี่แหละไปเรื่อยๆจนสุดแล้วเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆถ้าถึงแล้วพวกเจ้าก็จะรู้เองแหละแต่บอกไว้ก่อนนะว่างานที่เขาเรียกคนต่างเมืองไปทำส่วนใหญ่ก็เป็นงานต่ำๆงานสกปรกที่คนในเมืองนี้ไม่อยากทำทั้งนั้นแถมค่าจ้างก็ต่ำอีกไม่รู้ว่าคนอย่างพวกเจ้าคิดอย่างไรถึงอยากมาทำงานที่เมืองนี้กันนักลำบากก็ลำบากถึงอยู่ได้ยังไงก็ลำบากกว่าคนเมืองนี้เป็น2 เท่าขอบคุณมากครับท่านลุงพวกข้าไม่กลัวความยากลำบากหรอกขอแค่มีข้าวกินมีที่ซุกหัวนอนก็ดีใจมากแล้วว่าแล้วชายหนุ่มทั้ง2ก็ได้เดินทางไปยังท้ายเมืองตามที่ลุงคนนั้นได้บอกไว้เมื่อไปถึงพวกเขาก็ได้เดินไปถามลุงแก่ๆคนหนึ่งที่นั่งอยู่แถวนั้นว่าท่านลุงที่นี่หรือที่คนต่างเมืองมานั่งรองานใช่พวกเจ้าเพิ่งมาใหม่หรือใช่แล้วครับท่านมาอยู่ที่นี่นานแล้วหรือเป็นอย่างไรบ้างสุขสบายดีไหมโอ้ยข้าอยู่ที่นี่มาก็จะ10 ปีแล้วแหละสบายหรือไม่เจ้าก็ดูสภาพของข้าเองก็แล้วกันทุกวันก็ต้องลุ้นว่าจะมีงานให้ทำไหมหากมิมีงานก็มิมีข้าวกินทันใดนั้นก็ได้มีเสียงเรียกจากคนจัดหางานงานขัดส้วมรับ10 คนใครอยากได้งานรีบมาเมื่อสิ้นเสียงพวกคนที่มารองานแถวนั้นก็ต่างกรูกันเข้าไปของานทำข้าทำพวกเจ้ารออะไรรีบไปสิเดี๋ยวเต็มก่อนก็อดได้งานนะเอาเจ้าแล้วก็เจ้าแล้วก็เจ้า
เอาละได้ครบแล้วคนที่เหลือกลับไปได้ งานที่ประกาศเมื่อครู่นั้นมีคนทำจนเต็มอัตราแล้วชายหนุ่มทั้งสองจึงยังไม่ได้งาน มิเป็นไรนี่เพิ่งบ่ายแก่ๆน่าจะยังมีเหลืออีกสักรอบอยู่ท่านลุงนี่ท่านมารองานตั้งแต่เช้ายังไม่ได้งานเลยหรือใครว่าล่ะข้ารองานมาตั้ง3 วันแล้วยังไม่ได้งานเลยคนขายแรงอย่างเราพอเขาเห็นว่าแก่แล้วเขาก็มีค่อยอยากเลือกหรอกพอมีเหลือคนหนุ่มแล้วนั่นแหละเขาถึงเลือกข้าพวกเจ้ายังหนุ่มยังแน่นก็ดีไปขณะนั้นก็ได้ยินเสียงจากคนจัดหางานอีกครั้ง งานลอกมูลฝอยคลองระบายน้ำรับ5 คนใครอยากได้งานรีบมาข้าทและแล้ววันนั้นชายหนุ่มทั้งสองก็โชคดีได้งานทำให้มีเงินซื้อข้าวกินรอดชีวิตไปได้อีกวันข้าชักรู้สึกคิดถึงหมู่บ้านของเราอย่างไรมิรู้อยู่ที่นี่มิเห็นจะสุขสบายอย่างที่คิดไว้เลยเจ้าอย่าเพิ่งท้อแท้ใจเร็วนักสิเราคงมิลำบากเช่นนี้ไปตลอดหรอกอย่างน้อยที่นี่ก็ยังมีคนร่ำรวยให้เห็นคนอื่นร่ำรวยได้เราก็ต้องร่ำรวยได้เช่นกันมันจะมีวันนั้นอยู่หรือต้องมีสิในหัวของข้ามองเห็นภาพความสำเร็จนั้นอย่างชัดเจนเลยแต่ข้ามิเห็นมองเห็นอะไรเลยข้าอยากมองเห็นแบบเจ้ามั่งจังคงมีความสุขเป็นบ้าความสุขทิพย์ชายหนุ่มทั้งสองได้ดำเนินชีวิตอยู่แบบนั้นได้งานบ้างไม่ได้งานบ้างอดบ้างอิ่มบ้างจนหลายเดือนผ่านไปทำไมตั้งแต่มาอยู่ที่เมืองนี้เจ้าชอบกินผลไม้จังข้าเห็นกินแทบทุกวันเลยแถมยังปอกเปลือกสักเกลี้ยงด้วยจับใส่ปากเคี้ยวๆเสียก็หมดเรื่องมิเห็นต้องปอกให้ลำบากเลยข้าอยากฝึกฝีมือการปอกผลไม้ไว้น่ะข้าอยากลองไปสมัครงานที่โรงงานผลไม้แช่อิ่มนั่นอีกครั้งเจ้ารู้ไหมหากได้ทำงานโรงงานนะเขาจะจ้างเราไปตลอดเลยมิต้องรอความหวังให้คนมาจ้างไปวันๆแบบนี้ค่าจ้างก็สูงอีกด้วยแต่เขาก็บอกแล้วว่ายังไงก็มิจ้างคนต่างเมืองมิใช่หรือก็มิแน่หรอกมีเงื่อนไขพิเศษเสมอสำหรับผู้รู้จักเจรจาวันหนึ่งชายหนุ่มคนแรกก็ได้ลองไปขอสมัครทำงานที่โรงงานผลไม้แช่อิ่มอีกครั้งเฮ้ยข้าจำเจ้าได้เจ้าเคยมาสมัครงานที่นี่เมื่อหลายเดือนก่อนไม่ใช่หรือกลับมาทำไมอีกเท่าแก่โปรดให้ข้าได้แสดงฝีมือการปอกผลไม้ให้ท่านได้ดูสักหน่อยเถิดข้าขอเพียงแค่นี้ไหนลองดูสิชายหนุ่มปอกผลไม้ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวและเกลี้ยงเกลาโอ้โหเจ้าปอกผลไม้ได้คล่องแคล่วเกลี้ยงเกลาเลือกบางเฉียบอย่างกับคนงานที่เคยทำมาเป็น10 ปีเจ้าทำได้อย่างไรหลายเดือนที่ผ่านมานี้ข้าฝึกฝนมาตลอดนะสิครับเจ้ามีความตั้งใจดีตกลงข้ารับเจ้าทำงานก็ได้ดีเหมือนกันรับปุ๊บทำงานได้ปั๊บไม่ต้องเสียเวลาสอนงานขอบคุณมากครับเท่าแก่ข้าสัญญาว่าจะขยันทำงานชายหนุ่มกลับมาหาเพื่อนของเขาด้วยความดีใจเป็นอย่างไรบ้างเพื่อนเขารับไหมรับสิเขาเห็นความตั้งใจของข้าก็เลยรับเจ้าโชคดีจังเลยนะต่อไปเจ้าคงจะได้สุขสบายแล้วมิเหมือนข้าคงต้องรอความหวังขายแรงเป็นวันๆต่อไปเจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจไปสิของแบบนี้มันฝึกฝนกันได้เดี๋ยวข้าจะสอนให้เจ้าปอกผลไม้ให้ได้อย่างข้าพอเจ้าปอกได้คล่องแล้วข้าจะพาเจ้าไปแนะนำตัวกับเฒ่าแก่เองอย่างไรเขาต้องรับเจ้าเข้าทำงานด้วยอย่างแน่นอนแต่เจ้าต้องห้ามขี้เกียจนะดีข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เลยและแล้วชายหนุ่มคนแรกก็ได้พาชายหนุ่มคนที่2ไปฝากงานอย่างที่ได้นัดแนะกันไว้เพื่อนของเจ้าปอกผลไม้ได้คล่องแคล่วเหมือนเจ้าแต่ว่าจะขยันเหมือนเจ้าหรือเปล่าขยันแน่นอนครับเฒ่าแก่พวกข้าอยู่ด้วยกันมานานตื่นพร้อมกันพักพร้อมกันมาตลอดข้าเป็นอย่างไรเขาก็เป็นอย่างนั้นดีเช่นนั้นก็มาทำงานแต่หากมีปัญหาเจ้าต้องรับผิดชอบด้วยนะเรื่องนั้นมิต้องเป็นห่วงครับเฒ่าแก่ข้ามิทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอนเอาเพื่อนรีบขอบคุณเฒ่าแก่เสียสิขอบคุณครับเฒ่าแก่และแล้วชายหนุ่มทั้งสองก็ได้มีงานทำเป็นหลักแหล่งอย่างที่วาดฝันไว้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาก็เริ่มดีขึ้นเป็นอย่างไรที่อยู่ใหม่ของเราอยู่ที่นี่จะได้มิต้องหนาวเหน็บยามค่ำคืนเหมือนตอนนอนข้างถนนอีกแล้ว
ดีจริงๆในที่สุดเราก็มีที่ซุกหัวนอนดีๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างแล้วบรรยากาศรอบห้องก็น่าอยู่อากาศก็ดี ด้วยความที่เคยยากลำบากมาก่อนชายหนุ่มทั้งสองจึงขยันขันแข็งหนักเอาเบาสู้ไม่เคยอู้ไม่เคยเกี่ยงงาน ช่วงนี้คนงานขาดพวกเจ้าคนปอกผลไม้เดี๋ยวเย็นนี้ช่วยกันออกไปขนผลไม้เข้าโรงงานกันหน่อยนะ แมวด้วยหรอกเท่าแกพวกข้าสมัครมาปอกผลไม้งานขนของมันหนักและมันคนละหน้าที่ ให้พวกข้า2 คนไปก็ได้ครับเท่าแก่แต่ของมันเยอะนะพวกเจ้าไปแค่2 คนจะไว้หรือเปล่าไว้สิครับเท่าแก่พวกข้าเคยทำงานลำบากกว่านี้เยอะอย่างนั้นก็ดีพวกเจ้า2 คนมิต้องห่วงเรื่องค่าจ้างนะเดี๋ยวข้าจะจ่ายพิเศษให้ขอบคุณครับเท่าแก่ไม่รู้ทำไมเดี๋ยวนี้คนงานหาอยากเสียจริงๆรับมาทำได้มิเท่าไรก็ลาออกแล้วก็ชอบบ่นแต่ว่างานหนักด้วยความที่ไม่เกี่ยงงานพวกเขาจึงมักได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ต่างๆในโรงงานแทบจะทุกส่วนเมื่อได้ทำงานนานเข้าก็ทำให้เกิดทักษะความชำนาญและได้เรียนรู้เข้าใจระบบและกระบวนการต่างๆในกิจการโรงงานอย่างทะลุปรุโปร่งพวกเขาจึงได้รับความไว้วางใจให้ทำงานและดูแลกิจการในโรงงานในตำแหน่งที่สำคัญขึ้นตามลำดับต่อไปให้พวกเจ้ามาช่วยดูแลงานขายและงานคลังสินค้าด้วยนะครับเท่าแก่จนมาวันหนึ่งพวกเจ้าอยู่กับข้ามากว่านานมากแล้วตั้งแต่ได้พวกเจ้ามาช่วยงานก็ทำให้ข้าเบาแรงได้เยอะเพราะพวกเจ้าทำงานแทนข้าได้แทบทุกอย่างเป็นเพราะเท่าแก่ให้โอกาสพวกข้าต่างหากเล่าครับแต่น่าเสียดายข้าคิดว่าคงต้องเลิกกิจการโรงงานแห่งนี้เสียแล้วแหละอ้าวทำไมล่ะครับพวกเจ้าก็เห็นไม่ใช่หรือว่ายอดขายของเรามันตกลงทุกปีเดี๋ยวนี้คนนิยมหันไปกินของกินอย่างอื่นกันหมดธุรกิจของเราเดี๋ยวนี้ทำไปก็มิคุ้มเหนื่อยอีกอย่างข้าก็แก่ตัวมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดิ้นรนไปเพื่ออะไรข้าเข้าใจครับเท่าแก่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราอย่างไรข้าจะให้เงินชดเชยพวกเจ้าก่อนหนึ่งเพื่อให้พวกเจ้าเอาไปตั้งตัวก็แล้วกันนะขอบคุณครับเท่าแก่หลังจากโรงงานปิดตัวลงชายหนุ่มทั้งสองก็ได้นำเงินชดเชยที่ได้รับไปลงทุนเปิดกิจการเป็นของตัวเองจากที่เราช่วยงานเท่าแก่มานานทำให้ข้ารู้ว่าจะซื้อผลผลิตราคาถูกได้ที่ไหนข้าว่าจะเปิดร้านค้าสะดวกซื้อหลายๆสาขาเพื่อนำผลผลิตมากระจายขายดีกว่าส่วนข้าได้เรียนรู้ว่าทุกธุรกิจจำเป็นต้องอาศัยการขนส่งสินค้าข้าว่าจะลองทำกิจการขนส่งสินค้าดีกว่าแม้จะเป็นคนบ้านนอกบ้านนาที่ไม่รู้หนังสือแต่ด้วยประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้จากการดูแลกิจการในโรงงานก็ทำให้พวกเขาทั้งสองสามารถก่อร่างสร้างตัวจนมีฐานะร่ำรวยขึ้นมาได้ชายหนุ่มทั้งสองซึ่งตอนนี้ต้องเรียกว่าเศรษฐีทั้งสองแล้วแม้จะมีฐานะการงานที่ใหญ่โตก็ยังคงเป็นเพื่อนและไปมาหาสู่กันอยู่เสมอมินึกเลยจริงๆว่าจะมีวันนี้จากที่เคยเป็นแรงงานที่ต้องรองานไปวันๆบางวันแทบมิมีกินวันนี้กลับมีอยู่มีกินมีทรัพย์สินอย่างพร้อมสับหากไม่ใช่เพราะเจ้าช่วยชักนำข้าในวันนั้นข้าก็คงยังเป็นแค่คนขายแรงงานต่ำต้อยอยู่เลยเพราะเจ้ามีความขยันและมุมานะเองต่างหากเล่าว่าแต่กิจการรับส่งสินค้าของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างก็ไปได้สวยเลยแต่ข้าว่าจะเพิ่มการให้บริการให้ครบวงจรและขยายเครือข่ายให้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นกว่านี้โอ้โหเท่าที่เป็นอยู่นี้ก็ยังมีพออีกหรือยังหรอกข้าว่ายังมีศักยภาพที่จะเติบโตได้อีกเยอะแล้วเจ้าล่ะธุรกิจร้านสะดวกซื้อของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างได้เปิดสาขาเพิ่มหรือเปล่าล่ะปีนี้ไม่แล้วแหละข้าคิดว่าอยู่ตัวแล้วข้ามิได้หัวเร็วคิดไวเหมือนอย่างเจ้าเท่าที่ข้ามีอยู่นี่ก็พอที่ข้าจะดูแลไหวแล้วแหละแต่เศรษฐีคนที่สองนั้นเมื่อร่ำรวยแล้วกลับไม่ขยันเอาการเอางานเหมือนก่อนเมื่อว่างเว้นจากการทำงานเขามักจะไปเล่นการพนันอยู่เสมอแทงเสียแล้วก็อย่าเอามีดมาแทงข้าก็แล้วกันสูงเอาละจะเปิดแล้วนะเอามือออก11ไฮโลเจ้ามือกินเรียบซึ่งเพื่อนของเขาเมื่อได้ทราบก็มักจะคอยเตือนเขาด้วยความหวังดีอยู่เสมอว่าข้าได้ยินมาว่าเจ้าไปเล่นการพนันที่บ่อนอยู่เรื่อยๆเหตุใดเจ้าจะต้องไปเล่นการพนันด้วยเอาเรี่ยวเอาแรงเอาสมองไปหาเงินจากการทำธุรกิจจะไม่ดีกว่าหรือ
ข้าก็เล่นแก้เบื่อไปแค่นั้นแหละเพื่อนธุรกิจของข้ามันอยู่ตัวแล้วเลยหาอะไรให้ได้ตื่นเต้นได้ลุ้นอะไรบ้างเผื่อโชคดีได้ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเช่นนั้นก็ขอให้ขีดเส้นไว้ให้ดีระวังอย่าให้ล้ำเส้นไปได้ล่ะเรื่องนั้นข้ารู้ดีอยู่แล้วแหละเจ้ามิต้องเป็นห่วงแต่วิถีของคนที่เล่นพนันนั้นมักไม่มีใครจะสามารถยับยั้งชั่งใจได้เพราะเมื่อเสียก็ต้องอยากถอนทุนคืนจากที่เคยเล่นทีละน้อยก็มักเพิ่มเดิมพันสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนในที่สุดเงินทองของเศรษฐีคนที่สองก็เริ่มร่อยหรอลงถึงขั้นต้องกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อใช้หนี้พนันซึ่งการทำการค้านั้นจำเป็นต้องมีเงินหมุนเวียนเพื่อดำเนินกิจการเมื่อขาดสภาพคล่องก็ทำให้กิจการสะดุดไม่มีเงินไปจ่ายให้แหล่งผลิตสินค้าก็ไม่เข้าลูกค้าจึงเริ่มน้อยลงจึงถูกคู่แข่งแย่งลูกค้าไปจนหมดถึงขั้นทำให้ธุรกิจร้านสะดวกซื้อของเศรษฐีต้องปิดตัวไปทีละสาขาเศรษฐีพยายามจะกอบกู้กิจการของตนเองโดยการไปขอกู้เงินจากสำนักการเงินมาเพื่อฟื้นฟูกิจการแต่ก็ไม่มีที่ไหนยอมให้เขากู้อีกเลยเพราะเขาได้กู้มาจนหมดทุกแห่งแล้วแต่ยังไม่ยอมจ่ายจนถูกขึ้นบัญชีดำไปเสียแล้วโปรดให้ข้ากู้อีกสักหนเถิดหากข้าได้เงินทำทุนอีกสักก้อนข้ารับรองว่าจะหาเงินมาใช้คืนท่านได้แน่มิได้หรอกท่านถูกขึ้นบัญชีดำแล้วต้องไปสะสางหนี้ค้างเก่าให้หมดเสียก่อนถึงค่อยมากู้ใหม่ได้เมื่อหมดสิ้นหนทางเศรษฐีจึงนึกถึงเพื่อนของเขาเช่นนั้นก็คงมิมีทางอื่นเราคงต้องบากหน้าไปรบกวนเพื่อนเก่าของเราเสียแล้วเมื่อคิดได้ดังนั้นเศรษฐีจึงต้องบากหน้าไปขอร้องให้เพื่อนของเขาช่วยเหลือนี่เพื่อนหากนี่หมดสิ้นหนทางจริงๆข้าก็คงมิบากหน้ามารบกวนเจ้าหรอกเพราะข้าก็มิอยากให้เจ้าต้องลำบากเพราะข้าแล้วเจ้ามาหาข้าด้วยเหตุอันใดอย่างนั้นหรือข้าอยากจะขอหยิบยืมเงินเจ้าสักก้อนหนึ่งเพื่อเอาไปฟื้นฟูกิจการของข้าสัญญาว่าจะนำมาคืนเจ้าโดยเร็วแต่เพื่อนของเขานั้นเมื่อได้ฟังแทนที่จะเห็นอกเห็นใจกลับพูดตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่าเสียใจด้วยนะเพื่อนข้าเคยเตือนเจ้าแล้วมิใช่หรือเรื่องการพนันหากข้าให้เงินเจ้าในวันนี้ก็คงมิแคล้วจะไปลงที่บ่อนพนันอีกตามเคยในเมื่อเจ้าเรียนถูกก็ต้องเรียนแก้ด้วยตนเองเศรษฐีเมื่อได้ฟังดังนั้นจึงเจ็บช้ำน้ำใจเป็นอันมากเขาได้ตะคอกกลับไปว่าข้านึกแล้วเชียวว่าเจ้าต้องเป็นคนแบบนี้นี่แหละนะเขาว่าเพื่อนแท้ต้องดูกันยามยากยามเราตกยากแม้แต่หมาก็ยังเหมือนต่อไปนี้ข้าขอตัดขาดความเป็นเพื่อนกับเจ้าเมื่อเป็นเช่นนั้นเศรษฐีจึงต้องหันหลังกลับด้วยความขุ่นเคืองใจเขาเดินออกจากบ้านเพื่อนเศรษฐีของเขาด้วยความสิ้นหวังบัดนี้ข้ามิเหลืออะไรอีกแล้วเสียทั้งเพื่อนเสียทั้งความสำเร็จที่ทำมาระหว่างทางนั้นเขาได้เดินผ่านขอทานผู้หนึ่งขอทานได้เอ่ยมาทางเขาว่าท่านเศรษฐีโปรดเมตตาช่วยทำทานคนยากคนจนด้วยเถิดเมื่อเศรษฐีเหลือบไปมองก็จำได้ว่าขอทานคนนั้นคือลุงคนที่เขาเคยเจอเมื่อหลายปีก่อนเมื่อครั้งที่เขายังเป็นคนเร่ร่อนรองานที่ท้ายเมืองนั่นเองเขาจึงได้ถามขึ้นว่าท่านลุงเหตุไฉนเดี๋ยวนี้ท่านจึงมาเป็นขอทานเช่นนี้เล่าเดี๋ยวนี้ข้าแก่ขึ้นมากแล้วจนไม่มีใครเขาอยากจ้างข้าอีกแล้วมีหนทางเดียวที่จะอยู่รอดก็คือการเป็นขอทานข้าเองก็คงต้องเป็นอย่างท่านในมิช้าหากมิสามารถแก้วิกฤตในครั้งนี้ไปได้เศรษฐีได้ให้เงินขอทานแล้วก็เดินจากไปเขาเดินไปก็ครุ่นคิดไปตลอดทางจนไปถึงท่าเรือก็นั่งลงแล้วครุ่นคิดต่อเขานั่งครุ่นคิดอยู่นานจนตกเย็นก็คิดยังไม่ออกจนเริ่มถอดใจยอมรับความพ่ายแพ้ครั้งนี้เราคงต้องกลับไปเป็นยาจกอีกครั้งเหมือนเช่นลุงขอทานคนนั้นอย่างแน่นอนขณะนั้นก็มีนักพรตผู้หนึ่งนั่งเรือมาเทียบท่าแห่งนั้นพอดีนักพรตผู้นั้นคือเฉินกุ้ยเซียงนั่นเองเศรษฐีเคยเห็นชาวบ้านมักจะมาขอคำชี้แนะจากนักพรตผู้นี้อยู่เป็นประจำจึงได้ลองเอ่ยถามไปว่าท่านนักพรตหนทางแห่งความสำเร็จนั้นเป็นอย่างไรกันแน่เหตุใดบางคนจึงประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายแต่บางคนแสนยากเย็นแม้อายุมากแล้วก็ยังมิสำเร็จเริ่มพร้อมกันกลับสำเร็จมิพร้อมกัน
ท่านเศรษฐีถามเช่นนี้แสดงว่าท่านกำลังมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอยู่อย่างนั้นหรือเศรษฐีได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขาให้เฉินกุ้ยเซียงฟังเมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังแล้วจึงได้เอ่ยตอบกลับไปว่าอันความสำเร็จนั้นมิได้มาเพราะเราปรารถนามิได้มาเมื่อถึงเวลาแต่มาเมื่อเราคู่ควรคนเราจึงสำเร็จมิเท่ากันแล้วคนที่เคยคู่ควรแต่พลั้งพลาดจะสามารถพลิกกลับมาสำเร็จอีกครั้งได้หรือไม่ผู้ที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วแม้จะล้มเหลวแต่ความเยี่ยมยุทธยังไม่ได้ไปไหนข้าเคยเห็นคนที่ร่ำรวยมาก่อนแม้กลับไปตกยากก็สามารถพลิกกลับมาร่ำรวยอีกครั้งได้ในเวลาอันสั้นหลายต่อหลายคนแล้วแต่ข้าคงมิเก่งอย่างคนเหล่านั้นหรอกข้าแค่คนบ้านนอกบ้านนาที่ไม่รู้หนังสือด้วยซ้ำท่านต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตนเองเชื่อมั่นและศรัทธาแล้วจะทำให้สำเร็จได้อย่างนั้นหรือก็มิถึงกับเป็นเช่นนั้นแต่เพราะเชื่อมั่นว่าทำได้เราจึงไขว่คว้าหากขาดความเชื่อมั่นแค่เอื้อมมือก็มิกล้าแล้วท่านในวันนี้กับท่านในอดีตนั้นต่างกันวันนี้ท่านมีวรยุทธ์แล้วเมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไปเศรษฐีเมื่อได้ฟังคำชี้แนะจากเฉินกุ้ยเซียงก็เริ่มคิดตามต้องศรัทธาต้องเชื่อมั่นว่าทำได้อย่างนั้นหรือรู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นมาเลยเหมือนเห็นความสำเร็จรออยู่แค่เอื้อมกว่าจะมั่งมีมาได้ขนาดนี้เราก็ผ่านบทเรียนมามากมายต้องมีสักเรื่องที่ช่วยได้สินะมีเงื่อนไขพิเศษเสมอสำหรับผู้รู้จักเจรจาเมื่อคิดได้ดังนั้นวันต่อมาเศรษฐีจึงได้เดินเข้าไปสำนักการเงินอีกครั้งมีอะไรอย่างนั้นหรือท่านเศรษฐีได้โปรดรับฟังข้าพูดสักประเดี๋ยวเถิดเชิญท่านว่ามาลองคิดดูนะว่าหากข้าล้มละลายท่านก็จะมิได้เงินคืนท่านก็เสียข้าก็เสียแล้วมันจะมีประโยชน์อันใดแต่หากท่านให้โอกาสข้าอีกสักครั้งข้ารับรองว่าท่านจะได้เงินของท่านคืนทุกตำลึงอย่างแน่นอนข้ามีแผนการตระเตรียมไว้อย่างละเอียดแล้วและแล้วเศรษฐีก็ได้เล่าแผนการกอบกู้กิจการของเขาให้สำนักการเงินฟังแล้วท่านต้องการให้พวกข้าช่วยเหลืออย่างไรข้าขอพักชำระทั้งต้นทั้งดอกสัก4 เดือนและขอกู้เงินเพิ่มอีกสักก้อนเพื่อเป็นทุนในการดำเนินการเงินเก่าก็มีจ่ายแล้วยังจะขอกู้ใหม่อีกอย่างนั้นหรือมิได้อย่างนั้นหรือตกลงอนุมัติตามนั้นวันนี้ดูท่านมีความเชื่อมั่นในตนเองอย่างมากเมื่อท่านเชื่อมั่นพวกข้าก็เชื่อมั่นแต่ท่านต้องมารายงานผลการดำเนินการให้พวกข้าทราบทุกเดือนตกลงไหมอะไรก็ได้ทั้งนั้นขอบคุณพวกท่านมากและแล้วเมื่อได้เงินทุนมาเพิ่มเศรษฐีจึงสามารถกอบกู้กิจการของเขาได้สำเร็จและมีเงินไปจ่ายหนี้ที่เคยติดค้างไว้จนครบถ้วนหลังจากผ่านวิกฤตครั้งใหญ่มาได้ก็ทำให้เศรษฐีรู้สึกเชื่อมั่นในตนเองมากยิ่งขึ้นในที่สุดเราก็ทำได้เราคู่ควรกับความสำเร็จแล้วธุรกิจของเศรษฐีเป็นไปได้ด้วยดีเขาจึงคิดขยายสาขาไปยังต่างเมืองศักยภาพของเรายังสามารถขยายสาขาได้อีกเยอะวันหนึ่งขณะที่เศรษฐีกำลังเดินทางไปเปิดกิจการที่ต่างเมืองโดยทางเรือขณะเดินทางก็เกิดมีพายุฝนพัดกระหน่ำลงมาอย่างหนักทำให้เรือที่เศรษฐีนั่งมาถูกน้ำซัดจนพลิกคว่ำเศรษฐีถูกกระแสน้ำพัดพาไปไกลและหมดสติไปเคราะห์ดีที่มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งมาพบเข้าจึงได้เข้าไปช่วยเหลือและนำตัวเศรษฐีกลับมาพักฟื้นที่บ้านของเขาเมื่อเศรษฐีฟื้นขึ้นมาก็ได้เอ่ยกับเด็กหนุ่มผู้ช่วยชีวิตเขาไว้ว่าเจ้าหนุ่มเจ้าเป็นคนช่วยชีวิตข้าไว้อย่างนั้นหรือใช่แล้วครับข้าเห็นท่านนอนสลบอยู่ริมฝั่งแม่น้ำตอนที่ข้าไปเก็บฟืนขอบใจเจ้ามากนะเจ้าช่างเป็นคนหนุ่มที่มีจิตใจดีข้ารู้สึกเจ็บขามากเลยสงสัยท่านคงจะได้รับบาดเจ็บตอนเกิดอุบัติเหตุแต่ไม่เป็นไรท่านพักฟื้นอยู่ที่บ้านของข้าไปก่อนก็ได้มิต้องเป็นห่วงข้าได้แจ้งเรื่องของท่านให้ผู้ใหญ่บ้านทราบแล้วอีกสัก 2-3 วันคงมีรถม้าจากในเมืองมารับตัวท่านกลับไปเช่นนั้นก็ขอบใจเจ้าอีกครั้งเศรษฐีได้มองไปรอบๆบ้านของเด็กหนุ่มแล้วก็พูดกับเด็กหนุ่มคนนั้นว่าดูจากสภาพบ้านของเจ้าแล้วถ้าทางฐานะของเจ้าคงจะขัดสนอยู่มิน้อยจะว่าไปก็เหมือนกับข้าตอนสมัยหนุ่มๆเลย
เจ้าไม่คิดจะไปเผชิญโชคชะตาสร้างเนื้อสร้างตัวในเมืองบ้างหรือ ข้าไม่เคยคิดเช่นนั้นเลยครับ เจ้ามิอยากมีเงินทองมีฐานะที่มั่งคั่งร่ำรวยมีชีวิตที่สุขสบายบ้างหรือที่ข้าเป็นอยู่ข้าว่าก็สุขสบายดีอยู่แล้วแม้จะขัดสนอยู่บ้างแต่ข้าก็มีที่ทำกินมีบ้านที่อบอุ่นแม้การกินอยู่จะมิอุดมสมบูรณ์แต่ก็ไม่ถึงกับต้องอดอยากแค่นี้ข้าก็รู้สึกมีความสุขมากแล้วแหละครับที่จริงชีวิตอย่างเจ้านี่ก็มีความสุขไปอีกแบบนะวันต่อมาก็มีรถม้าจากทางบ้านของเศรษฐีมารับตัวเศรษฐีก่อนที่จะจากไปเศรษฐีได้เอ่ยกับเด็กหนุ่มผู้ใจดีว่าที่ผ่านมาข้าซาบซึ้งในน้ำใจของเจ้ามากข้าไม่เคยได้รับน้ำใจดีๆเช่นนี้มานานมากแล้วข้ามีบางอย่างจะให้แก่เจ้าในถุงนี่มีเงินอยู่จำนวนหนึ่งแม้จะมิมากมายแต่ก็มากพอที่จะให้เจ้ามีกินมีใช้ไปตลอดทั้งชีวิตแต่ที่ข้าช่วยเหลือท่านไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆเรื่องนั้นข้ารู้ดีเพียงแต่ข้าอยากตอบแทนเจ้าบ้างแต่ก็มีข้อแม้อยู่เรื่องหนึ่งข้อแม้อะไรหรือครับเจ้าต้องสัญญาว่าจะมีเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตกินใช้อย่างไรก็ให้เป็นเช่นนั้นและอย่าเข้าไปใช้ชีวิตในเมืองเป็นอันขาดหากเจ้ารับปากข้าก็จะมอบเงินถุงนี้ให้แก่เจ้าไม่มีปัญหาเลยครับข้าพอใจในความเป็นอยู่ของข้าไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วเช่นนั้นข้าก็วางใจนี่น้ำใจจากข้ารับไว้เถิดเด็กหนุ่มรับถุงเงินจากเศรษฐีมาด้วยความดีใจเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเศรษฐีก็ลาจากเพื่อไปดำเนินธุรกิจของเขาต่อไปเศรษฐีไปดูแลกิจการที่ต่างเมืองจน1 ปีผ่านไปก็ได้กลับมาที่เมืองเดิมอีกครั้งจากมานานคิดถึงจังเลยได้เห็นบ้านเมืองที่นี่แล้วนึกถึงตอนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเสียจริงขอเดินชมให้หายคิดถึงเสียหน่อยดูสิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเศรษฐีเดินไปถึงท้ายเมืองที่สถานที่ที่คนเร่ร่อนมานั่งรอให้มีคนมาจ้างงานก็เหลือบไปเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งท่าทางมสนั่งรองานอยู่ที่นั่นเศรษฐีจำได้ว่าเด็กหนุ่มคนนั้นคือคนที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้เมื่อครั้งอดีตนั่นเองเขาจึงเดินเข้าไปไต่ถามว่าเจ้าหนุ่มข้าจำเจ้าได้เจ้าคือคนที่ช่วยชีวิตข้าไว้เมื่อหนก่อนใช่หรือไม่ใช่แล้วครับท่านเศรษฐีข้าดีใจที่ท่านยังจำข้าได้เหตุไฉนเจ้าจึงมาอยู่ที่นี่ได้เจ้าน่าจะมีชีวิตที่สุขสบายอยู่ที่บ้านนอกมิใช่หรือข้าต้องขอโทษท่านด้วยที่ทำอย่างที่รับปากท่านไว้ไม่ได้หลังจากที่ข้าได้รับเงินจากท่านข้าซึ่งไม่เคยมีเงินมากขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตก็เลยรู้สึกว่าอยากลองกินของที่ยังไม่เคยกินมีของที่ยังไม่เคยมีบ้างสักครั้งในชีวิตเลยตัดสินใจเข้ามาในเมืองคิดว่าเงินที่ท่านมอบให้ใช้อย่างไรก็คงไม่หมดแต่ที่ไหนได้ใช้ไม่นานเงินก็หมดแถมยังติดหนี้สินเขาอีกข้าจึงต้องมาเร่ร่อนหางานทำเช่นนี้แล้วเจ้าไม่คิดจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วอย่างนั้นหรือยังหรอกครับข้าว่าจะลองแสวงโชคชะตาเหมือนอย่างท่านดูบ้างบางทีข้าอาจจะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างท่านก็เป็นได้ขณะนั้นก็มีเสียงคนจัดหางานตะโกนขึ้นมาว่างานเก็บขยะรับ10 คนใครอยากได้งานรีบมาข้าทำครับเดี๋ยวข้าต้องไปก่อนนะท่านเศรษฐีเศรษฐีจ้องมองเด็กหนุ่มเดินจากไปอย่างสะท้อนใจเป็นเพราะข้าหยิบยื่นเงินให้เจ้าในครั้งนั้นแท้ๆเฉียวจึงทำให้จากคนที่มีชีวิตเรียบง่ายต้องกลายเป็นคนปากกัดตีนถีบต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนเช่นนี้ในใจเศรษฐีก็อยากจะหยิบยื่นเงินให้เด็กหนุ่มอีกสักก้อนหนึ่งเพื่อให้เขากลับไปเริ่มต้นใหม่ในวิถีชีวิตแบบเดิมแบบที่เขาเป็นแต่เศรษฐีก็คิดขึ้นมาได้ว่าหากข้าหยิบยื่นเงินให้เจ้าอีกครั้งก็คงมิแล้วจะวนกลับไปซ้ำเดิมหรืออาจจะเป็นการซ้ำเติมเจ้าให้ตกต่ำลงไปอีกเช่นนี้เองที่ท่านนักพรตเคยกล่าวไว้ว่าความสำเร็จนั้นจะมาเมื่อเราคู่ควรหากยังมิคู่ควรแม้ได้มาก็มิอาจรักษาเอาไว้ได้ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามากว่าที่ข้าจะประสบความสำเร็จมั่งมีอย่างในวันนี้ก็ต้องผ่านบทเรียนบททดสอบมามากมายหล่อล้อมจนคู่ควรกับความสำเร็จเศรษฐีได้ออกเดินต่อไปก็ได้พบกับเพื่อนเศรษฐีของเขาโดยบังเอิญเพื่อนของเขาเมื่อได้เห็นก็ได้เดินเข้ามาทักทาย เ
เป็นอย่างไรบ้างเพื่อนมิได้เจอกันเสียนานข้าได้ข่าวว่ากิจการของเจ้าบัดนี้เจริญรุ่งเรืองจนขยายสาขาไปหลายเมืองแล้วข้ายินดีด้วยนะแต่เศรษฐีเมื่อได้ยินเพื่อนพูดเช่นนั้นกลับแสดงท่าทีที่เมินเฉยและพูดตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่าอย่างนั้นหรือขอบใจนะที่ยังจำข้าคนนี้ได้แล้วเศรษฐีก็เดินจากเพื่อนของเขาไปอย่างไม่สนใจใยดีเศรษฐีเดินไปสักพักก็ได้พบกับพวกสำนักการเงินที่เคยให้โอกาสเขาได้กอบกู้กิจการได้สำเร็จจึงเดินเข้าไปหาอ้าวเป็นอย่างไรบ้างท่านเศรษฐีได้ข่าวว่ากิจการของท่านเดี๋ยวนี้รุ่งเรืองมากเลยใช่แล้วข้ายังนึกขอบคุณพวกท่านอยู่จนทุกวันนี้หากไม่ใช่เพราะพวกท่านยอมช่วยเหลือข้าในวันนั้นข้าก็คงมิอาจลุกขึ้นมาเดินได้ใหม่อย่างในวันนี้จริงๆแล้วท่านไม่ต้องขอบคุณพวกข้าหรอกหากจะขอบคุณท่านควรจะขอบคุณเพื่อนของท่านมากกว่าเพราะคราวก่อนนั้นเป็นเพราะเพื่อนของท่านมาบอกกับพวกข้าว่าไม่ว่าท่านจะกู้เท่าไหร่เขาจะค้ำประกันเงินกู้ให้แก่ท่านทั้งหมดพวกข้าก็เลยยอมปล่อยกู้ให้แก่ท่านเมื่อเศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกสะท้อนใจเป็นอย่างมากเขาถึงกับน้ำตาซึมด้วยความรู้สึกผิดในจิตใจที่แท้ข้าเข้าใจผิดมาตลอดเลยหรือนี่เอาแต่คิดคับแค้นคนที่คอยช่วยเหลือข้ามาตลอดทั้งที่จะว่าไปแล้วเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่ข้าเป็นคนก่อขึ้นมาเองแท้ๆเมื่อคิดได้ดังนั้นเศรษฐีจึงรีบเดินทางไปยังบ้านของเพื่อนเศรษฐีของเขาทันทีเพื่อนของเศรษฐีเมื่อเห็นเศรษฐีมาหาถึงบ้านก็ได้ออกมาต้อนรับด้วยความมีไมตรีข้าดีใจที่เจ้ายังจำข้าได้อยู่ข้าต้องขอโทษด้วยที่ข้าโง่เขลาทั้งที่แท้จริงแล้วเจ้าคอยช่วยเหลือข้ามานับครั้งมิถ้วนแต่ข้ามิเคยจดจำกลับจดจำแต่ครั้งที่เจ้ามิช่วยจนถึงขนาดตัดขาดความเป็นเพื่อนกับเจ้ายกโทษให้เพื่อนที่โง่เขลาคนนี้ด้วยเถิดอย่าเจ้าต้องพูดเรื่องขี้ผงเช่นนั้นด้วยข้ามิเคยถือสาใส่ใจเรื่องเหล่านั้นเลยบัดนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าเจ้าคอยช่วยเหลือข้ามาโดยตลอดแต่วิธีการช่วยเหลือของเจ้านั้นไม่ใช่การหยิบยื่นความสำเร็จให้แต่เป็นการให้โอกาสเพื่อให้ข้าพัฒนาตนจนคู่ควรกับความสำเร็จได้ด้วยตนเองนั่นเองข้าก็ดีใจที่เจ้าคิดได้เช่นนั้นปัญญายุทธจากเรื่องนี้ความสำเร็จหรือสิ่งที่เราปรารถนานั้นเราจะอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตามYouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธนานเพราะชีวิตคนเรานั้นไม่ได้อยู่ในสภาวะที่หยุดนิ่งต้องเผชิญกับเรื่องที่ไม่คาดคิดหรือความพลั้งพลาดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คำว่าชนะจึงไม่ใช่การชนะเพียงยกเดียวแต่คือการชนะให้ได้ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตดังนั้นหากปรารถนาสิ่งใดเราก็ต้องพัฒนาตนเองให้คู่ควรกับสิ่งที่หมายนั้นนั่นคือหนทางสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนย้อนกลับไปเมื่อตอนต้นเรื่องงานเก็บขยะรับ2 คนข้าทำพวกเจ้าช่วยกันขนกองขยะนี่ใส่รถเข็นไปทิ้งที่นอกเมืองนะได้ครับและแล้วชายหนุ่มทั้งสองก็พากันขนขยะใส่รถเข็นอย่างขมักเขม้นเมื่อชายหนุ่มคนที่2ขนของจนเต็มรถแล้วจึงขอตัวออกไปก่อนข้าขนของจนเต็มรถแล้วข้าออกไปทิ้งก่อนนะเดี๋ยวข้าขนจนเต็มรถของข้าแล้วจะตามไปเมื่อชายหนุ่มคนแรกขนขยะจนเต็มรถแล้วก็ได้เข็นรถตามออกไปแต่รถเข็นของเขานั้นล้อชำรุดและเสียศูนย์ทำให้โครงเคลงไปตลอดทางบังเอิญระหว่างทางได้ไปเจอกับรถม้าคันหนึ่งกำลังวิ่งสวนมาด้วยความที่รถเข็นของชายหนุ่มยากแก่การควบคุมจึงเซออกนอกเส้นทางจนไปชนกับรถม้าเข้าอย่างจังเฮ้ยเข็นรถยังไงมิดูตามาตาเรือเลยนะเจ้าเนี่ยข้าขอโทษด้วยพอดีข้าบรรทุกมาเยอะและล้อมิค่อยดีจึงควบคุมรถมิได้ดีนะที่รถข้ามิเป็นอะไรมากบังเอิญวันนั้นนักพรตเฉินกุ้ยเซียงได้นั่งมากับรถม้าด้วยชายหนุ่มเมื่อเห็นจึงได้เข้าไปกล่าวขอโทษท่านนักพรตข้าน้อยต้องขอโทษด้วยข้าทำท่านบาดเจ็บอันใดหรือเปล่าข้ามิเป็นไรฟังจากสำเนียงการพูดจาเจ้าเป็นคนจากเมืองอื่นหรือใช่ครับ
ข้าตั้งใจจากบ้านมาเพื่อแสวงโชคเผื่อได้งานดีๆทำแต่ก็ไม่มีที่ไหนยอมรับข้าเข้าทำงานเลยพอเห็นว่าข้าเป็นคนต่างเมืองก็ไล่ตะเพิดออกมาแล้ว ชายหนุ่มเอ่ยด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาขณะนั้นรถม้าก็กำลังจะเคลื่อนตัวจากไปก่อนที่รถม้าจะออกไปนั้นเฉินกุ้ยเซียงก็ได้เอ่ยกับชายหนุ่มด้วยความเมตตาว่าพ่อหนุ่มกฎเกณฑ์ธุรกิจนั้นมิเคยตายตัวหรอกทุกการตกลงมีกรณีพิเศษเสมอมีเงื่อนไขพิเศษเสมอสำหรับผู้รู้จักเจรจาเมื่อเฉินกุ้ยเซียงพูดจบรถม้าก็เคลื่อนตัวจากไปมีเงื่อนไขพิเศษเสมออย่างนั้นหรือปัญญาหยุดชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง